โอเค ลูกนี้ จะบึ้มหรือเปล่านะครับได้ที่เหนื่อยมากเลยดักในป่า จะเป็นยังไงลูกนี้ว่าจะมีสัญญาณไหม เงียบ เงียบๆนะครับลูกพี่บอก ไม่เงียบนะครับ ตัวนึง ตัวหนึ่งอ่า ตัวนึง ไซส์ประมาณ8 ขีด1 ตัว นี่นะครับ พอได้ย่างอยู่ โอเคครับผม